สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me อีกครั้งนะครับผมถามอะไรหน่อยเคยรู้สึกแย่กับตัวเองไหมครับรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งไม่ดีพอหรือมีความคิดที่ว่าฉันมันห่วยแตกในบางเรื่องบ้างหรือเปล่าหลายคนอาจจะรีบปฏิเสธความรู้สึกนี้ทันทีเพราะกลัวที่จะยอมรับแต่ผมจะบอกว่าคนที่ยอมรับว่าตัวเองแย่ในเรื่องไหนสักเรื่องนี่แหละครับคือคนที่กำลังจะพัฒนาตัวเองได้เร็วที่สุดและวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงการพัฒนาตัวเองเรามักจะนึกถึงการเพิ่มพูนสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตใช่ไหมครับเช่นเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นหรือตื่นเช้าขึ้นเพื่อออกกำลังกายซึ่งสิ่งเหล่านี้ดีแน่นอนครับแต่ผมจะบอกว่ามันเหมือนการพยายามเติมน้ำใส่แก้วที่มีรอยรั่วอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่หลายคนมองข้ามคือการยอมรับความจริงว่าเรามีจุดอ่อนมีด้านที่ยังไม่เก่งพอหรือมีนิสัยแย่ๆบางอย่างที่ฉุดรั้งเราอยู่การปฏิเสธความจริงเหล่านี้ก็เหมือนกับการเอาพลาสเตอร์แปะรอยรั่วแทนที่จะยอมรับและซ่อมมันอย่างจริงจังเราทุกคนมีมุมที่อยากจะซ่อนเอาไว้ครับบางคนอาจจะไม่กล้าพูดว่าตัวเองขี้เกียจไม่เป็นระเบียบหรือยังจัดการเงินได้ไม่ดีพอเพราะกลัวคนอื่นจะมองไม่ดีหรือกลัวแม้กระทั่งการยอมรับกับตัวเองแต่ลองคิดดูนะครับถ้าคุณไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองกำลังแย่อยู่ที่ตรงไหนคุณจะรู้ได้ยังไงว่าต้องพัฒนาอะไรผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้ฟังครับเป็นเรื่องของเพื่อนผมเองชื่อนนท์เป็นคนเก่งฉลาดและประสบความสำเร็จในหลายเรื่องมากยกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องการเงินนนท์เป็นคนมีรายได้สูงครับแต่เงินไม่เคยเหลือเก็บเลยและนนท์ก็มักจะโทษปัจจัยภายนอกตลอดทั้งเรื่องค่าครองชีพที่สูงหรือของที่อยากได้มันดันราคาแพงเขาจะบอกทุกคนว่าเงินเดือนมันไม่พอใช้โดยไม่เคยยอมรับเลยว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนใช้เงินเก่งและไม่เคยวางแผนการเงินเลยจนกระทั่งวันหนึ่งนนท์ได้เจอเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องยอมรับความจริงเขาโดนไล่ออกจากงานกระดันหันและไม่มีเงินเก็บเลยแม้แต่นิดเดียวนาทีนั้นเองนนท์ถึงกับทรุดลงครับเขาบอกกับผมว่าเหมียวกูโคตรแย่เลยว่ะกูไม่เคยยอมรับเลยว่าตัวเองเป็นคนใช้เงินไม่เป็นการยอมรับความจริงในวันนั้นเหมือนการปลดล็อกบางอย่างในตัวนนท์ครับหลังจากนั้นนนท์เริ่มเรียนรู้เรื่องการเงินอย่างจริงจังตั้งแต่การทำบัญชีรายรับรายจ่ายง่ายๆไปจนถึงการศึกษาเรื่องการลงทุนเล็กๆน้อยๆและในที่สุดนนท์ก็กลับมายืนได้ใหม่และยังเป็นที่ปรึกษาเรื่องการเงินให้เพื่อนๆได้อีกด้วยการพัฒนาของนนท์ก้าวกระโดดแบบสุดๆเพราะเขากล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองแย่ในเรื่องนั้นอย่างตรงไปตรงมาเรื่องของนนท์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่มีแนวคิดทางจิตวิทยาที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีมากๆนั่นคือ growth mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโตแนวคิดนี้ถูกนำเสนอโดยนักจิตวิทยาชื่อดังจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด Carol S. Dweck เธออธิบายว่าคนเรามีกรอบความคิดอยู่2แบบคือ fixed mindset ที่เชื่อว่าความสามารถเป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดและ growth mindset ที่เชื่อว่าทุกอย่างสามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายามซึ่งการที่เรากล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองแย่คือการก้าวเข้าสู่ growth mindset อย่างเต็มตัวเพราะมันคือการเปิดประตูให้สมองของเราเรียนรู้ว่าโอเคตรงนี้คือจุดอ่อนนะเราต้องหาทางฝึกฝนและทำให้มันดีขึ้นทีนี้เราจะนำแนวคิดนี้มาใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไรผมมี3ขั้นตอนง่ายๆที่คุณสามารถเอาไปลองทำได้เลยครับ 1. ทำเซลฟ์ออดิตเป็นประจำลองหาเวลาเงียบๆอยู่กับตัวเองแล้วถามตัวเองด้วยคำถามที่เจาะลึกเช่นตอนนี้ฉันเก่งเรื่องอะไรและฉันยังแย่อยู่ที่ตรงไหนมีนิสัยแย่ๆอะไรที่ฉันอยากจะเลิกไหมและความกลัวอะไรที่กำลังฉุดรั้งฉันอยู่การปฏิเสธความจริงเหล่านี้ก็เหมือนกับการเอาพลาสเตอร์แปะรอยรั่วแทนที่จะยอมรับและซ่อมมันอย่างจริงจังเราทุกคนมีมุมที่อยากจะซ่อนเอาไว้ครับบางคนอาจจะไม่กล้าพูดว่าตัวเองขี้เกียจไม่เป็นระเบียบหรือยังจัดการเงินได้ไม่ดีพอเพราะกลัวคนอื่นจะมองไม่ดีหรือกลัวแม้กระทั่งการยอมรับกับตัวเองแต่ลองคิดดูนะครับถ้าคุณไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองกำลังแย่อยู่ที่ตรงไหนคุณจะรู้ได้ยังไงว่าต้องพัฒนาอะไรความกลัวเป็นเพียงภาพลวงตาที่สมองสร้างขึ้นเพื่อปกป้องเราจากสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยถ้าเราปล่อยให้ความกลัวมาควบคุมเราก็จะติดอยู่ในวงจรเดิมๆและไม่มีวันพัฒนาไปไหนได้เลยลองเริ่มจากจุดเล็กๆก็ได้นะครับไม่ต้องไปประกาศให้ใครรู้ก็ได้ลองยอมรับกับตัวเองในใจก่อนว่าโอเควันนี้ฉันยังหงุดหงิดง่ายอยู่เลยนะ
หรือฉันยังใช้เวลาไปกับโซเชียลมีเดียมากเกินไปจริงๆการซื่อสัตย์กับตัวเองในจุดเล็กๆนี้แหละครับที่จะเป็นก้าวแรกอันทรงพลังที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่การยอมรับว่าตัวเองแย่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้นะครับแต่คือจุดเริ่มต้นของชัยชนะที่ยิ่งใหญ่จริงกว่าลองคิดดูนะครับเราทุกคนล้วนมีมุมที่ไม่สมบูรณ์แบบมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆครับและการยอมรับมันไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่เป็นความกล้าหาญที่จะเติบโตต่อไปผมขอทิ้งท้ายด้วยประโยคที่ผมชอบมากๆครับความจริงที่เจ็บปวดดีกว่าคำโกหกที่แสนสบายเสมออย่ากลัวที่จะเจ็บปวดกับการยอมรับความจริงในวันนี้เพราะมันจะกลายเป็นพลังให้คุณแข็งแกร่งขึ้นในวันหน้าอย่างแน่นอนครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันโดนใจมากๆฝากกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับแล้วถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกกดติดตามช่องเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me เอาไว้ได้เลยครับผมรับรองว่าคุณจะได้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเองแน่นอนสำหรับวันนี้เหมียวเติมใจต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเอพิโซดหน้านะครับสวัสดีครับ